แสนสนุกกับ Kids DIY วันนี้จะชวนน้องๆมาสนุกกับขนมกลมๆมีรูตรงกลางอย่างโดนัทกันค่ะเราจะตกแต่งโดนัทธรรมดาให้กลายเป็นตัวการ์ตูนตัวโปรดอย่างมิกกี้เมาส์นั่นเองไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำพร้อมๆกันเลยเราจะเริ่มที่ละลายไวท์ช็อกโกแลตนะคะแล้วก็ผสมสีแดงเอาไว้ค่ะเสร็จแล้วก็นำโดนัทมาชุบในไวท์ช็อกโกแลตชุบแค่ประมาณครึ่งชิ้นก็พอนะคะแล้วก็พักไว้ให้เซตตัวสักแป๊บหนึ่งค่ะพอไว้ช็อกโกแลตเซตตัวดีแล้วนะคะก็นำมาตกแต่งกันได้เลยนำมินิคุกกี้ค่ะมาติดเป็นหูทั้งสองข้างใช้ช็อกโกแลตที่ละลายแล้วเนี่ยแหละค่ะเป็นกาวสำหรับติดตกแต่งด้วยไวท์ช็อกโกแลตนะคะที่ว่าเป็นถุงมือเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วใช่ไหมล่ะเสร็จแล้วก็ตกแต่งกระดุมชุดมิกกี้นะคะด้วยช็อกโกแลตเคลือบน้ำตาลสีเหลืองนั่นเองค่ะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วติดตามเมนูแสนสนุกกับ Kids DIY นะคะได้ทาง Kids Kitchen Channel ค่ะกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตคลิปของเรานะคะ